สวัสดีครับทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมอาวุธที่ทั้งเถอะทะงุ่มง่ามแถมยิงก็ไม่ค่อยจะโดนอย่างปืนยุคแรกเนี่ยถึงเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลได้ในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเรื่องหนึ่งครับมันคือจุดเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยจากยุคที่ดาบคือสัญลักษณ์ของยอดฝีมือมาสู่ยุคของปืนอาวุธที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาสามารถโค่นล้มนักรบระดับพระกาลาได้แบบพลิกกระดานเลยครับคำถามสำคัญเลยก็คือถ้าปืนยุคแรกมันแย่กว่าดาบและธนูแบบเทียบไม่ติดแล้วทำไมมันถึงชนะล่ะครับเอาจริงๆจากบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยปืนยุคแรกเป็นอาวุธที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องเลยนะครับมันทั้งงุ่มง่ามยิงก็ช้าความแม่นยำนี่แทบไม่ต้องพูดถึงคือโลกก่อนที่ปืนจะเกิดเนี่ยมันเป็นโลกของคนที่เก่งกว่าแข็งแกร่งกว่าถึงจะรอดดาบกับธนูคือสัญลักษณ์ของทักษะและศิลปะการต่อสู้ขั้นสุดยอดแต่ทำไมจู่ๆกองทัพทั่วโลกถึงยอมทิ้งอาวุธระดับมาสเตอร์พีซพวกนี้แล้วหันมาใช้ปืนล่ะครับลองเปรียบเทียบสถิติพวกนี้ดูนะครับ มันน่าตกใจมากนะ อย่างในศตวรรษที่ 15 เนี่ย ธนูยาวอังกฤษหรือที่เราคุ้นกันในชื่อลองโบสามารถยิงเจาะเกาะได้ไกลถึง 200 เมตร แถมยิงรัวได้ถึง 12 ดอกใน 1 นาที ตัดภาพมาที่ปืนคาบศิลาหรือมัสเกตยุคแรกครับ คุณต้องใช้เวลายัดดินปืนกระทุ้งกระสุนนานถึง 1 นาทีเต็มๆเพื่อยิงออกไปแค่นัดเดียว แถมระยะหวังผลก็สั้นกุดแค่ 50 เมตรเท่านั้นเอง และที่ตลกร้ายไปกว่านั้นคือถ้าฝนตกปุ๊บดินปืนเปียกหรือลมพัดแรงจนสายชนวนดับปืนกระบอกนั้นก็กลายเป็นแค่ท่อนเหล็กหนักๆทันทีครับคือในแง่สมรรถนะตอนนั้นปืนแพ้ธนูหลุดลุ่ยทุกประตูเลยครับแต่ว่าตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่แท้จริงข้อได้เปรียบสูงสุดของปืนไม่ได้อยู่ที่ความรุนแรงเลยครับแต่มันคือเรื่องของเวลาครับการที่คุณจะเป็นนักธนูยาวที่เก่งกาจได้เนี่ยคุณต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนักหน่วงถึง10 ปีเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันการสอนชาวนาธรรมดาคนหนึ่งให้รู้จักวิธีใส่ดินปืนกระทุ้งกระสุนแล้วก็เหนี่ยวไกใช้เวลาแค่2 สัปดาห์ครับใช่ครับ2 สัปดาห์จริงๆนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากนักรบยอดฝีมือที่เป็นเหมือนงานคราฟต์ชั้นครูไปสู่ทหารในระบบอุตสาหกรรมที่ผลิตซ้ำได้เรื่อยๆและเบื้องหลังเวลา10 ปีที่ว่าเนี่ยมันมีต้นทุนทางร่างกายที่มหาศาลซ่อนอยู่ครับลองนึกภาพตามนะครับเด็กผู้ชายวัยแค่7 ขวบต้องมาเริ่มฝึกดึงสายธนูที่แข็งมากๆต้องใช้แรงดึงถึง120ถึง150 ปอนด์ทุกๆวันการฝึกที่โหดหินขนาดนี้มันส่งผลให้โครงสร้างกระดูกของพวกเขาผิดรูปไปตลอดชีวิตเลยนะครับแขนซ้ายจะใหญ่และหนากว่าปกติกระดูกสันหลังก็จะคดเอียงคือร่างกายต้องถูกดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นยอดนักรบพวกนี้ถึงเป็นทรัพยากรที่หายากมากมีมูลค่าสูงลิบลิ่วและที่สำคัญคือตายแทนกันไม่ได้ครับทีนี้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชี้ให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ปืนจะเข้ามาเป็นพระเอกเต็มตัวรูปแบบการทำสงครามในศตวรรษที่ 14ก็เริ่มเอ็นเอียงไปทางการโจมตีระยะไกลอยู่แล้วนะครับการรบแบบประชิดตัวเริ่มลดลงสงครามกำลังเปลี่ยนไปสู่การฆ่าจากระยะไกลมากขึ้นแต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่ายุทธวิธีแบบเนี้ยมันยังต้องพึ่งพาทักษะระดับเทพของนักรบแต่ละคนอยู่ซึ่งคนพวกนี้มีจำกัดไงครับผู้บัญชาการก็เลยไม่สามารถขยายขนาดกองทัพให้ใหญ่โตสะใจได้อย่างที่ต้องการซึ่งนั่นแหละครับนำเรากลับมาที่ตัวเลขมหัศจรรย์ของเรา2 สัปดาห์นี่คือเวลาทั้งหมดที่คุณต้องใช้ในการเปลี่ยนชาวบ้านหรือเกษตรกรที่ไม่เคยจับอาวุธเลยให้กลายเป็นทหารที่พร้อมเดินลงสนามรบปืนมันเข้ามาพังทลายกำแพงของคำว่าทักษะที่ต้องฝึกมาทั้งชีวิตทิ้งไปแบบไม่เหลือซากเลยครับเพราะการฝึกมันสั้นลงมหาศาลขนาดนี้การสร้างกองทัพที่มีคนหลักหมื่นหลักแสนก็เลยเกิดขึ้นได้จริงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับถึงจุดนี้สมการของสงครามถูกพลิกโฉมไปตลอดกาลเลยครับจากเดิมที่บอกว่าฝ่ายไหนมีนักรบเก่งกว่ามีชุดเกราะที่หนากว่าคือฝ่ายชนะตอนนี้เกราะหนาๆหรือความแข็งแรงล่ำบึ้งเริ่มไม่มีความหมายแล้วครับการขี่ม้าออกไปดวลเดี่ยวโชว์ความกล้าหาญแบบอัศวินถูกแทนที่ด้วยการระดมพลคนธรรมดาจำนวนมหาศาลจำนวนคนและระบบการจัดการเข้ามาแทนที่ฝีมือส่วนตัวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับอ้าวแล้วแบบนี้พวกดาบกับหอกมันหายวับไปเลยหรือเปล่าคำตอบคือยังครับคือในช่วงแรกๆที่ทหารปืนต้องลงสนามรบเนี่ยพวกเขาบอบบางมากนะครับโดนทหารมาหุ้มเกราะพุ่งชาร์จทีเดียวก็แตกกระเจิงแล้วกองทัพก็เลยต้องปรับตัวสร้างยุทธวิธีและรูปขบวนที่เรียกว่าหอกและปืนหรือ Pike and Shot ขึ้นมาโดยเอาทหารที่ถือหอกยาวๆจำนวนมากมายืนล้อมรอบทหารปืนเอาไว้ดาบกับหอกก็เลยยังสำคัญอยู่ครับแต่มันเปลี่ยนบทบาทไปเป็นแค่เครื่องมือคอยปกป้องระบบการยิงปืนเท่านั้นเองไม่ได้มีไว้ให้ยอดฝีมือออกไปดวลโชว์เทอร์อีกต่อไปแล้วเรื่องนี้มันไปตรงกับแนวคิดสำคัญมากๆของนักประวัติศาสตร์ที่ชื่อไมเคิลโรเบิร์ตครับเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการปฏิวัติทางทหาร
คือการหันมาใช้กองทัพปืนขนาดใหญ่เนี่ยมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายด้านเสบียงและการจัดการที่มหาศาลมากๆระบบศักดินาแบบเก่าที่ขุนนางแต่ละคนมีกองทหารส่วนตัวก็เลยเริ่มพังทลายลงครับเพราะขุนนางท้องถิ่นไม่มีเงินมากพอจะมาแบกรับต้นทุนมหาศาลพวกนี้ได้อีกต่อไปซึ่งนี่แหละครับคือจุดกำเนิดของรัฐสมัยใหม่แบบรวมศูนย์อำนาจอย่างที่เราคุ้นเคยกันนี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยงหัวต่อเลยครับอำนาจดิบๆจากการเกณฑ์คนจำนวนมากนี่แหละที่เป็นตัวสร้างรากฐานให้กับระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือการปกครองแบบรวมศูนย์ทหารราบธรรมดาที่ถือปืนกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพไม่ใช่อัศวินใส่เกราะขี่ม้าอีกต่อไปอำนาจมันก็เลยถูกย้ายจากมือขุนนางตามหัวเมืองเข้าไปสู่ส่วนกลางหรือก็คือกษัตริย์และรัฐที่มีทั้งเงินและทรัพยากรมากพอที่จะผลิตอาวุธและจ่ายเงินเดือนทหารพวกนี้ครับและผลกระทบทางสังคมที่ตามมาบอกเลยว่าพลิกแผ่นดินครับปืนมันไปลิฟเอาอำนาจทางทหารมาจากขุนนางและลดช่องว่างทางชนชั้นในสนามรบได้แบบตลกร้ายสุดๆลองคิดดูสิครับชาวนาที่วันๆจับแต่จอบแต่เสียมสามารถใช้ปืนกระบอกเดียวเหนี่ยวไกดังปั้งแล้วเด็ดหัวอัศวินชนชั้นสูงที่อุตสาห์ฝึกดาบมาทั้งชีวิตให้ร่วงจากหลังม้าได้แบบง่ายๆเลยอำนาจชี้เป็นชี้ตายมันไม่ได้ผูกขาดอยู่กับสายเลือดหรือชนชั้นสูงอีกต่อไปแล้วครับทีนี้ลองขยับมุมมองมาฝั่งเอเชียอย่างญี่ปุ่นกันบ้างครับมีสถิติที่น่าสนใจมากเลยนะคือก่อนที่ปืนจะเข้ามามีบทบาทเต็มตัวเนี่ยรู้ไหมครับว่า 75% ของบาดแผลในสนามรบมันมาจากอาวุธระยะไกลอย่างธนูหรือก้อนหินอยู่แล้วส่วนการฟันแทงประชิดตัวด้วยดาบหรือหอกมีแค่ประมาณ 23% เท่านั้นเองนั่นแปลว่าทิศทางของสงครามทั่วโลกมันกำลังมุ่งหน้าไปสู่การโจมตีระยะไกลอยู่แล้วครับปืนก็เลยกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากที่เข้ามาเร่งให้เทรนด์นี้มันเติบโตไปแบบก้าวกระโดดแล้วถ้าเราไปดูยุทธวิธีของญี่ปุ่นในยุคของโอดะโนบุนากะเราจะเห็นชัดเลยครับว่าปืนมันบังคับให้กองทัพต้องกลายสภาพเป็นระบบที่มีการจัดการขั้นสูงปืนมันยิงช้าบรรจุกระสุนช้าใช่ไหมครับวิธีแก้ปัญหาตอนนั้นไม่ใช่การไปนั่งวิจัยทำปืนให้มันยิงเร็วขึ้นครับแต่คือการสร้างระเบียบวินัยทหารต้องยืนเรียงเป็นแถวหน้ากระดานยิงพร้อมกันเป๊ะๆแล้วสลับแถวกันไปบรรจุกระสุนอย่างเป็นจังหวะนี่แหละครับคือภาพสะท้อนว่าวินัยแถวรบและระบบการทำงานร่วมกันมันมีพลังเหนือกว่าความเก่งกาจของปัจเจกบุคคลไปแล้วเพื่อให้เห็นภาพความเยือกเย็นของเครื่องจักรสงครามยุคใหม่นี้ชัดๆลองเปรียบเทียบ2สมรภูมินี้ดูครับที่สมรภูมิอาจินคอร์ดกองทัพต้องพึ่งพาพลธนูยาว 5,000 คนซึ่งคนพวกนี้เปรียบเหมือนงานศิลปะชิ้นเอกเลยนะตายไปคนหนึ่งคือจบหาใครมาแทนไม่ได้แต่ตัดมาที่สมรภูมิไรเทนเฟลกองทัพมีพลปืนมัสเก็ต 13,000 คนแม้ว่าพวกเขาจะตายกันเป็นใบไม้ร่วงกองทัพก็แค่ไปเกณฑ์ชาวบ้านมาฝึกใหม่แค่ไม่กี่เดือนก็กลับมามีกำลังพลเท่าเดิมได้แล้วสงครามยุคใหม่มันก็เลยสเกลใหญ่ขึ้นยืดเยื้อขึ้นและโหดร้ายขึ้นแบบเทียบไม่ติดเลยครับฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมแม่ทัพถึงยังทนใช้อาวุธที่มันห่วยกว่าอีกล่ะความจริงก็คือบรรดาผู้นำทางทหารในศตวรรษที่ 16 เขารู้ดีครับว่าปืนยุคแรกมันสู้ธนูไม่ได้ในตำราพิชัยสงครามสมัยนั้นก็ยังเขียนยอมรับเลยแต่พวกเขาก็ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะเลือกใช้ปืนครับทำไมนะเหรอเพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ทหารที่ยิงแม่นที่สุดเก่งที่สุดครับแต่พวกเขาต้องการกองทัพที่ขยายขนาดได้เรื่อยๆและหาคนมาตายแทนได้แบบไม่จำกัดต่างหากเชื่อไหมครับว่ากว่าปืนจะถูกพัฒนาให้ยิงได้แม่นยำและรวดเร็วจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาถึง300 ปีเลยนะครับ300 ปีนี่คือนานมากๆนะแต่ปืนมันกลับพิชิตโลกได้ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วครับปืนไม่ได้ชนะเพราะมันมีวิศวกรรมที่ล้ำหน้าหรือยิงได้ดีกว่าแต่มันชนะด้วยตรรกะของเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมและการทดแทนกำลังพลล้วนๆเลยครับระบบที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละที่ไม่มีใครเอาชนะได้เลยและทั้งหมดนี้ก็คือพิมพ์เขียวใหม่ที่อาวุธปืนนำเข้ามาครับมันคือสูตรสำเร็จในการสร้างมหาอำนาจระดับโลกเริ่มจากกำจัดเงื่อนไขที่ทหารต้องฝึกฝนทั้งชีวิตทิ้งไปแล้วไปเกณฑ์ชาวบ้านจำนวนมหาศาลมาแทนให้รัฐเป็นศูนย์กลางในการผลิตอาวุธทั้งหมดจากนั้นก็เอาจำนวนคนที่มากกว่านี่แหละไปบดขยี้ศัตรูที่เก่งกว่าด้วยสงครามแบบยืดเยื้อจุดเปลี่ยนนี้มันย้ายอำนาจจากอัศวินบนหลังม้าไปใส่มือของนายพลและรัฐชาติที่กุมสายพานการผลิตแทนนี่คือเทคโนโลยีที่สร้างความไม่เท่าเทียมและปูทางไปสู่ยุคแห่งการล่าอาณานิคมในเวลาต่อมาครับสรุปแล้วนะครับปืนไม่ได้เปลี่ยนโลกเพราะมันทำให้มนุษย์ต่อสู้ได้เก่งขึ้นหรือเพราะมันเท่กว่าแต่มันเปลี่ยนโลกเพราะมันไปลดทอนคุณค่าของคำว่ายอดฝีมือแล้วไปเพิ่มพลังอำนาจให้กับระบบที่สามารถผลิตซ้ำและขยายตัวได้แบบไม่มีขีดจำกัดพอมองย้อนกลับไปดูเรื่องราวทั้งหมดนี้มันอดทำให้เราตั้งคำถามทิ้งท้ายไม่ได้เลยนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์โลกให้ก้าวไปข้างหน้าจริงๆคือความเก่งกาจของคนเพียงไม่กี่คน
หรือแท้จริงแล้วมันคือระบบอุตสาหกรรมที่พร้อมจะกลืนกินพวกเราทุกคนกันแน่น่าคิดนะครับ